มาอัปเดตสถานการณ์พายุบัวลอยว่าจะมาถึงประเทศไทยสักช่วงไหนแล้วจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างค่ะจากที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ หลังจากที่พายุบัวลอยนั้นนะคะแล้วเข้าไปกระทบกับพื้นที่ที่ฟิลิปปินส์นะคะพบว่ายังอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะซึ่งในช่วงเวลา 4 นาฬิกาพายุลูกนี้นะคะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนตามแนวชายฝั่งบริเวณเวียดนามแล้วจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 28-29 กันยายนนี้นะคะจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงตามลำดับซึ่งตาของพายุของลูกนี้ก็จะเฉียดไทยค่ะแต่รัศมีหลายจังหวัดนะคะที่อาจจะทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบนั่นก็คือในช่วงของวันที่ 28-29 ภาคเหนือภาคอีสานของไทยอาจจะต้องระมัดระวังกันอย่างใกล้ชิดมาดูอิทธิพลของฝนที่จะพาดผ่านนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่เกิดจากพายุนั่นเองจะพบว่าหลายพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นจุดที่พายุพาดผ่านจะเป็นเฉดสีแดงนี่จะหนักหน่อยนะคะแต่พอเข้าถึงประเทศไทยแล้วจะพบว่าเป็นเฉดแนวสีของสีเหลืองสีเขียวและสีน้ำเงินนะคะจะพาดผ่านบริเวณพื้นที่ทางด้านของภาคเหนือภาคอีสานนะคะรวมถึงภาคกลางตอนบนค่ะและอีกหลายจุดนะคะแต่ว่าระยะนี้เรายังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยที่มีกำลังค่อนข้างแรงทำให้ประเทศไทยตอนนี้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากในบางแห่งค่ะอย่างเช่นพื้นที่ภาคตะวันออกภาคเหนือและภาคอีสานตามแนวชายขอบของพายุส่วนภาคใต้ในระยะนี้นะคะภาคตะวันออกด้านรับมรสุมอาจจะต้องเฝ้าระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและมีฝนสะสมนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นั่นเองค่ะ